วัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะเรื่องของเนี่ยครับดอกดาวเรืองนะฮะใหญ่ครับแล้วก็ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะฮะเข้าหน้าหนาวนะครับดอกดาวเรืองนะฮะจะชอบหักนะครับมันจะชอบหักนะฮะเพราะว่าดอกขนาดของดอกนี้ดอกใหญ่ครับและมันก็จะชอบหักฝากนะครับฝากถึงนะฮะนี่คือวิธีใหม่นะครับสูตรใหม่ด้วยนะครับอย่างนี้นะครับดอกจะชอบหักนะเนี่ยครับผมมีวิธีนะฮะมันจะสามารถนะฮะเนี่ยครับดอกหักนะครับเนี่ยครับเนี่ยฮะการมะพร้าวนะฮะผมจะใช้การมะพร้าวนะฮะดูนะครับอย่างนี้นะฮะวิธีฮะดอกหักนะครับถ้าดอกหักนะครับจะใช้นะฮะแทงลงไปกลางๆเลยนะครับดูนะฮะแทงลงไปเลยฮะแทงนะฮะเพื่อดามดอกนะครับแล้วหักนะครับหักให้เนียนด้วยนะครับหักให้เนียนด้วยจะได้ไม่มีริ้วรอยนะฮะกดเล็กน้อยนะฮะเนี่ยฮะดอกจะตั้งนะฮะไม่มีหักเลยนะฮะมันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะอาทิตย์กว่าๆนะครับจะไม่เหี่ยวไม่ตายนะครับจะดอกจะอยู่ได้ครับแล้วก็บานสะพรั่งต่อได้นะครับสาเหตุนี่คือเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับดาวเรืองดอกดาวเรืองจะอุ้มน้ำนะครับผมมันมีวิธีมาบอกกล่าวกันนะครับคนที่ชอบปลูกดาวเรืองนะฮะครับขอบคุณครับ